สวัสดีครับท่านผู้ชมสัญญาณชัดเจนในการที่รัสเซียจะปฏิบัติการทางทหารรุกโยกมันเริ่มชัดเจนเด่นชัดมากขึ้นเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานเย็นเมื่อวานตามเวลาประเทศไทย25 สิงหาคมมันก็คือข่าวที่ผู้อำนวยการ CIA นี่แหละครับปรากฏตัวอย่างกระทันหันในมอสโกมันทำให้ปูตินนี่เลยครับต้องยกเลิกทุกกำหนดการหมายกำหนดการเพื่อพบกับเขาผู้อำนวยการ CIA ของสหรัฐซึ่งปรากฏการลักษณะแบบนี้ท่านผู้ชมครับมันเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเมื่อรัสเซียรุกยูเครนในไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนั้นนี่แหละครับและเหตุการณ์เมื่อวานมันกำลังจะกลับมาซ้ำรอยหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้งและมันกำลังกลายเป็นเหตุการณ์ที่รัสเซียกำลังจะลุกยุโรปท่านผู้ชมครับจังหวะและหน้าต่างแห่งเวลามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่สุดของปูตินในการที่จะทดสอบศักยภาพทั้งหมดของยุโรปนี่เลยครับในช่วงชีวิตของเขาก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปมากกว่านี้ครั้งสุดท้ายที่ผู้อำนวยการ CIA เดินทางเยือนมอสโกโดยไม่แจ้งล่วงหน้าและเป็นการเยือนแบบเซอร์ไพรส์นี่เลยครับคือปลายปี 2021 เมื่อผู้อำนวยการเดินทางไปที่นั่นเพื่อเตือนผู้นำรัสเซียไม่ให้บุกยูเครนการเดินทางทั้งหมดนี่เลยครับมันกลายเป็นความน่ากังวลและดูเหมือนเป็นลางร้ายอย่างเด่นชัดเมื่อพิจารณาจากทุกอย่างนี่แหละครับที่ประกอบร่วมกัน Axios รายงานรายละเอียดใหม่เกี่ยวกับการเยือนมอสโกประเทศรัสเซียของจอห์นแลสคริปนะครับผู้อำนวยการ CIA สหรัฐเมื่อวานนี้สหรัฐได้แจ้งให้ยูเครนทราบเกี่ยวกับการเดินทางดังกล่าวซึ่งดูเหมือนจะเป็นการเดินทางแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนก่อนที่จะดำเนินการและขอให้พวกเขานี่เลยครับยับยั้งการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธแบบสแตนด์ออฟนี่แหละครับต่อรัสเซียจนกว่าการเดินทางของผู้ในการ CIA เลยครับมันจะสิ้นสุดลงท่านผู้ชมครับการที่รัสเซียกำลังเตรียมการระดมกำลังทหารครั้งใหญ่ภายหลังการเลือกตั้งสภาดูมากลางเดือนกันยายนโดยมีทหารประมาณ 500,000 นายและรถหุ้มเกราะหลายพันคันนี่เลยครับเพื่อเปิดแนวลุกใหม่ต่อยูเครนนอกจากนี้ยังกดดันทางทหารต่อประเทศสมาชิกนาโต้นี่เลยครับเพื่อทดสอบความเป็นเอกภาพของพันธมิตรพร้อมกันตามรายงานของ Wall Street Journal ท่านผู้ชมประเด็นนี้เนี่ยนะครับมันเป็นประเด็นหัวข้อสำคัญในการประชุมที่ผู้อำนวยการ CIA จอห์นแรดดิฟเลยครับมีขึ้นกับมอสโกเช้าวันที่ 25 สิงหาคมตามเวลารัสเซียโดยเตือนเจ้าหน้าที่รัสเซียว่าสหรัฐมีข้อมูลข่าวกรองที่ยืนยันการระดมกำลังทหารดังกล่าวสำหรับการลุกครั้งใหญ่ของรัสเซียพร้อมกับให้คำขาดแก่ปูตินการเคลื่อนไหวทั้งหมดนี่เลยครับมันเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่การซ้อมรบครั้งใหญ่ของชาตินาโต้นี่เลยครับที่ล้อมพื้นที่ทางเดินเอ็กเคลฟนี่เลยครับซึ่งก็เป็นทางเดินเล็กๆเชื่อมรัสเซียกับคาลินินกราดซึ่งเกิดขึ้น3วันตั้งแต่18 สิงหาคมจนถึง20 สิงหาคมมันสร้างความกังวลให้มอสโกมีรายงานจากท้องถิ่นว่ารัสเซียกำลังเตรียมการทางทหารสำหรับการระดมกำลังการอพยพพลเรือนการจัดตั้งศูนย์โลจิสติกส์และการฝึกอบรมในคาลินินกราดติ่งรัสเซียแถบทะเลบอลติกนี่แหละครับรวมถึงการเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับ Wall Street Journal ระบุนะครับว่ารัสเซียอาจเปิดปฏิบัติการเพื่อทดสอบความมั่นคงของนาโต้อาจบ่งชี้ว่าแผนการรัสเซียสำหรับการลุกต่อรัฐบอลติกนี่แหละครับสาธารณรัฐเอสโตเนียลัตเวียลิทัวเนียซึ่งมีพรมแดนติดกับรัสเซียและการทดสอบการปกป้องจากนาโต้อย่างสมบูรณ์เนื่องจากกองทัพของพวกเขามีบทบาทจำกัดท่านผู้ชมครับปูตินต้องการทดสอบความบทบาทของนาโต้และรวมถึงการใช้มาตรา5นี่เลยครับว่าจะมีความรุนแรงมากเพียงใดการทดสอบการลุกล้ำชาตินาโต้อาจเกิดขึ้นนี่เลยครับซึ่งเกิดขึ้นตอนนี้แทบจะเป็นประจำจนชาชินเลยแหละครับและสุดท้ายรัสเซียอาจใช้ทหารตัวเล็กสีเขียวนี่เลยครับลุกล้ำชาตินาโต้ชาติใดชาติหนึ่งโดยอ้างการกู้ภัยหรือว่าระบบพิกัดผิดพลาดนี่เลยครับ
หลังจากนั้นก็จะอยู่ยาวเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ไครเมียนะครับการถอนทหารตัวเล็กสีเขียวอาจแลกเปลี่ยนกับการที่ชาตินาโต้นี่เลยครับยกเลิกการสนับสนุนยูเครนและปูตินสามารถนำมาเป็นข้ออ้างว่าเป็นชัยชนะของเขาต่อนาโต้ฉะนั้นการเดินทางแบบลับๆด่วนๆจีนี่เลยครับไปมอสโกของผู้ในการ CIA มันจึงไม่ใช่การเจรจาสันติภาพแน่นอนท่านผู้ชมแต่มันกำลังกลายเป็นการยกระดับครั้งใหญ่หรือไม่ผู้ในการ CIA จอห์นแรดดิตทำการเยือนมอสโกอย่างไม่คาดคิดไม่มีการประกาศล่วงหน้าเลยนะครับและไม่ใช่เรื่องของการวางแผนแทบจะแน่นอนว่ามันไม่ใช่การเจรจาสันติภาพมันชี้ไปที่ข้อมูลข่าวกรองที่ละเอียดนี่แหละครับหรือการสนทนาทางช่องทางลับที่เร่งด่วนมากกว่าสาเหตุที่น่าเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ CIA นี่แหละครับได้รับข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการยกระดับนะครับซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับแผนการระดมกำลังกับรัสเซียอิหร่านและจีนนี่แหละครับไปพร้อมๆกันการเดินทางแบบปัจจุบันทันด่วนมักไม่ใช่ข่าวดีเสมอท่านผู้ชมครับมันบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าการบริหารของสหรัฐกำลังได้รับสัญญาณที่น่ากังวลเกี่ยวกับบางสิ่งที่กำลังก่อตัวขึ้นครั้งใหญ่และคลิปนี่แหละครับอาจบินไปมอสโกเพื่อตวนปูตินด้วยตัวเองไม่ให้โจมตียุโรปนี่แหละครับแม้ว่าวัตถุประสงค์ของการเยือนอย่างกระทันหันยังอาจไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามท่านผู้ชม Wall Street Journal ชี้ว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐนี่แหละครับได้รับข้อมูลชัดเจนบ่งชี้ว่ารัสเซียกำลังเตรียมการระดมกำลังรบครั้งใหญ่และวางแผนทดสอบความมุ่งมั่นของนาโตอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐคนหนึ่งแนะนำว่าและคลิปนี่แหละครับอาจส่งคำเตือนถึงปูตินด้วยตัวเองว่าเรารู้ว่าคุณกำลังวางแผนจะทำอะไรอย่าทำแบบนั้นเลยนี่ก็คือคำกล่าวของแรดคลิปที่อาจจะพูดกับปูตินแรดคลิปใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงในมอสโกนะครับเครื่องบินของกองทัพอากาศสหรัฐที่นำเขามายังเมืองหลวงนี่เลยครับของรัสเซียก็ได้ออกจากสนามบินนะครับวานูโกโวแล้วและอาจซ้ำรอยเหตุการณ์ปี 2021 ที่มันตามมาด้วยการบุกยูเครนรัสเซียกำลังจะลุกยุโรปมันกำลังกลายเป็นเรื่องจริงท่านผู้ชมครับรายงานเบื้องต้นและยังไม่ได้รับการยืนยันระบุนะครับว่าปูตินโกรธแค้นต่อคำขู่ของผู้ในการ CIA ที่บอกให้รัสเซียลดความตึงเครียดในยูเครนและอย่าลุกยุโรปนี่เลยครับปูตินสั่งให้เขาออกจากรัสเซียทันทีและสั่งปิดสถานทูตสหรัฐอย่างถาวรสถานการณ์เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วท่านผู้ชมมีรายงานนะครับว่าประธานาธิบดีปูตินได้มีการจัดการประชุมระดับสูงอย่างเร่งด่วนเนื่องจากรัสเซียกำลังติดตามสถานการณ์และพัฒนาการอย่างใกล้ชิดเจ้าหน้าที่ระดับสูงทางการเมืองทหารความมั่นคงคาดว่าจะประเมินสถานการณ์ที่กำลังพัฒนาและหารือกันถึงขั้นตอนถัดไปที่เป็นไปได้นี่แหละครับเคมลินยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเต็มรูปแบบเรื่องของการประชุมแต่ช่วงเวลาการประชุมนี่แหละครับมันกำลังเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากการตัดสินใจใดๆที่เกิดขึ้นจากมอสโกในช่วงชั่วโมงต่อจากนี้ไปนี่แหละครับมันจะกระทบสำคัญต่อทั้งภูมิภาคและระดับนานาชาติซึ่งกำลังติดตามพัฒนาการเพิ่มเติมอย่างใกล้ชิดอีก48 ชั่วโมงข้างหน้านี่แหละครับมันอาจกลายเป็นช่วงเวลาที่สำคัญความเคลื่อนไหวดังกล่าวในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยครับมันจึงกลายเป็นสัญญาณการเตือนภัยที่ใหญ่มากท่านผู้ชมครับเป็นเวลาหลายสัปดาห์ที่หน่วยข่าวกรองสหรัฐเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับว่ารัสเซียอาจกำลังเตรียมการโจมตีแบบจำกัดวงในประเทศใดประเทศหนึ่งของนาโตจากนั้นก็จะเกิดกิจกรรมทางอากาศของนาโตที่ผิดปกติรอบคาลินินกราดตอนนี้ทันใดนั้นท่านผู้ชมหัวหน้าหน่วย CIA ก็อยู่ที่รัสเซียมันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญท่านผู้ชมครับแต่ถ้าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐตรวจพบการเตรียมการสำหรับการปฏิบัติการของรัสเซียจริงการประชุมระดับหัวหน้าหน่วยข่าวกรองโดยตรงกับมอสโกนี่แหละครับมันจึงอาจเกี่ยวข้องกับการส่งข้อความตรงๆด้วยตัวเองข้อความถึงปูตินก็คืออย่าทำท่านผู้ชมคำถามที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ไม่ใช่ว่าทำไมหัวหน้า CIA ถึงไปรัสเซียมันคือคำถามที่ว่าวอชิงตันรู้อะไรที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้มันจำเป็นอย่างเร่งด่วน
และเกิดขึ้นอย่างกระทันหันซึ่งตอนนี้เราก็รับรู้ทั่วกันแล้วแหละครับว่ารัสเซียกำลังจะลุกยุโรปและหนึ่งในชาติยุโรปที่มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือไอร์แลนด์ท่านผู้ชมมีรายงานนะครับว่าภัยคุกคามจากรัสเซียมันบังคับให้ไอร์แลนด์เนี่ยแหละครับเตรียมพร้อมสำหรับสงครามที่ไม่เคยสู้มาก่อนไอร์แลนด์ไม่มีกองทัพไม่มีเรือรบหรือว่ากองทัพอากาศแต่กิจกรรมเรือดำน้ำของรัสเซียที่เพิ่มขึ้นนี่แหละครับและการแข่งขันทางทหารที่รุนแรงขึ้นในแอตแลนติกเหนือมันกำลังบังคับให้เล็กยาวิกนี่เลยครับต้องทบทวนกลยุทธ์การป้องกันของตนไอร์แลนด์นำนโยบายป้องกันและความมั่นคงของชาตินี่แหละครับเป็นทางการฉบับแรกมาใช้ในขณะที่หน่วยของประเทศนี่แหละครับดำเนินการเรือลาดตระเวนและเรดาร์4แห่งเพื่อตรวจสอบน่านฟ้าของประเทศนาโต้กำลังเสริมกำลังในเกาะแห่งนี้ด้วยเครื่องบิน P8 โพไซดอนสหรัฐกำลังปฏิบัติการกิจการต่อต้านเรือดำน้ำและเบลเยียมส่ง F-16 4 ลำบุคลากร105 นายไปยังเคปลาลิกประเทศกำลังร่วมกันฝึกซ้อมของนาโต้มุ่งเน้นการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญเส้นทางการเดินเรือช่องว่างที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างกรีนแลนด์ไอร์แลนด์และสาธารณจักรนะครับขณะเดียวกันขบวนการไอร์แลนด์กำลังเติบโตกำลังเรียกร้องให้มีการกองกำลังป้องกันแห่งชาติที่มีบุคลากร 20,000 นายโดยมีกำลังสำรองอีก 2,000 นายคอยสนับสนุนไอร์แลนด์ไม่เคยมีกองทัพประจำการมาก่อนปัจจุบันนี่แหละครับการปรากฏตัวของรัสเซียที่เพิ่มขึ้นนี่แหละครับมันกำลังบังคับให้ประเทศต้องเตรียมพร้อมสำหรับความเป็นไปได้ของสงครามและมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ